สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยช่วงนี้ก็จะแย่สักหน่อยเพราะว่าคาดการณ์ว่าในช่วงวันที่14 15 16กุมภาพันธ์2566นี้คาดจะมีฝนตกในหลายพื้นที่ของแหล่งอ้อยทั้งภาคตะวันออกอีสานล่างกลางตอนล่างตะวันตก ปริมาณน้ำฝนอาจจะไม่มากนัก 10 ถึง 20 มิลลิเมตร ซึ่งก็จะมีผลกระทบต่อการตัดอ้อยก็คงจะไม่มากนัก ยกเว้นพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมก่อนหน้านี้ หากรอบนี้มีฝนตกซ้ำจะเสี่ยงกับการลงตัดอ้อยไม่ได้นั่นเองครับ สำหรับสภาวะอากาศที่แปรปรวนนี้ช่วงเปลี่ยนจากฤดูหนาวมาเป็นฤดูร้อนอาจเกิดฝนตกและลมพายุฤดูร้อนหากแปลงอ้อยเกิดไฟไหม้มีอ้อยไฟไหม้ยืนรอแรงงานตัดอยู่หรือตัดล้มอ้อยไฟไหม้ค้างอยู่ในไร่จะมีความเสี่ยงมากที่จะนำอ้อยออกไม่ทันนั่นเองครับและก็จะทำให้เกิดความเสียหายเกิดเชื้อราสีส้ม อ้อยจะหมูดและก็เหม็นเปรี้ยวนั่นเองครับก็คือบูดนั่นเองก็คือนี่ก็คือความเป็นห่วงใยกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังจะเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรของพี่น้องนั่นเองครับและเราก็มาดูรายงานการหีบอ้อยและผลิตน้ำตาลประจำปี 2565 ทับ 66 จากโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศไทยจำนวนทั้งสิ้นก็คือ57 แห่งนั่นเองครับในของวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 โรงงานน้ำตาลเปิดหีบครบ 57 แห่ง ปริมาณอ้อยก็คือ 1,127,099 ตันต่อวันนั่นเองของวันนี้นะครับ ปริมาณอ้อยสะสมทั้งสิ้นก็คือ63,875,635 ตันในช่วงฤดูหีบที่ผ่านมาของวันนี้นะครับความหวานเฉลี่ยของอ้อยก็ที่ 12.99 CCS สัดส่วนอ้อยสดเฉลี่ยอยู่ที่ 69.42% นั่นเองผลผลิตน้ำตาลเฉลี่ยอยู่ที่ 111.79 กิโลกรัมน้ำตาลต่อตันอ้อยนั่นเองครับผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ 10 CCS ก็คือ 86.07 กิโลกรัมน้ำตาลต่อตันอ้อยนั่นเองครับก็ดูตามตารางนี้เลยนะครับว่าโรงงานไหนผลิตได้เท่าไหร่อย่างไรก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้เหมือนเดิมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องชาวไร่อ้อยได้รับรู้รับทราบและก็กดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ